หลังจากที่สปป.ลาวพยายามจะกระตุ้นการท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวชาวไทยกลับไปเที่ยวลาวแต่ก็ไม่เป็นผลซึ่งล่าสุดทางด้านรัฐบาลลาวได้มีการเตรียมออกนโยบายใหม่เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวในช่วงปีหลังของการเยี่ยมชมประเทศลาวประจำปี 2567 โดยการให้ฟรีวีซ่าแก่นักท่องเที่ยวชาวจีนตามประกาศของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสารสนเทศวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวดารณีพรหมาวงศาโดยคาดว่ามาตรการนี้จะมุ่งเป้าไปที่นักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางผ่านตัวแทนการท่องเที่ยวที่ได้รับการรับรองซึ่งรัฐบาลได้วางแผนเสนอวีซ่าเข้าออกหลายครั้งและขยายระยะเวลาการพำนักจาก30 วันเป็น60 วันสำหรับผู้ที่มาเยือนจากประเทศอื่นๆซึ่งอย่างไรก็ตามยังไม่ได้มีการเปิดเผยว่าจะมีประเทศอะไรบ้างโดยมีการให้สัมภาษณ์กับสื่ออาเซียนและสื่อจีนในนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสารสนเทศวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวได้เน้นย้ำว่าขณะนี้รัฐบาลลาวกำลังปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานของถนนในพื้นที่เปลี่ยนผ่านและปรับปรุงถนนทางเข้าไปยังสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไม่ว่าจะเป็นวังเวียงที่อยู่ในแขวงเวียงจันทร์กงที่อยู่ในแขวงจำปาสักและพื้นที่อื่นๆทั่วสปป.ลาวโดยส่วนของแผนงานนี้ได้กล่าวว่ากระทรวงสารสนเทศวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวได้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานท้องถิ่นรวมถึงภาคการท่องเที่ยวตามแนวเส้นทางรถไฟเพื่อมีเป้าหมายเป็นการยกระดับสถานที่ท่องเที่ยวในปัจจุบันให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลโดยเน้นย้ำบทบาทสำคัญเกี่ยวกับรถไฟลาวจีนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจีนรวมถึงมีการติดตั้งป้ายบอกทิศทางทางภาษาลาวและภาษาต่างประเทศตามเส้นทางคมนาคมเพื่อช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ขับรถด้วยตัวเองที่เดินทางมาจากชายแดนจีนโดยความคิดริเริ่มนี้รัฐบาลลาวมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนไปลาวเนื่องจากนักท่องเที่ยวจีนติดอันดับ1ในนักท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศในช่วง3 เดือนแรกของปีนี้ลาวได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนมากกว่า 240,000 คนทำให้ปัจจุบันจีนเป็นแหล่งนักท่องเที่ยวรายใหญ่อันดับที่3รองจากไทยและเวียดนามตลอดทั้งปี 2566 ลาวมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเยือนรวมกันมากกว่า 641,000 คนซึ่งแผนดังกล่าวเป็นไปตามข้อเสนอของสมาชิกรัฐสภาลาวในสมัยสามัญครั้งที่ 7 เพื่อแนะนำการยกเว้นวีซ่าสำหรับประเทศอื่นๆโดยสายทองชัยยงสมาชิกจากจังหวัดจำปาสักได้เน้นย้ำเกี่ยวกับการได้เปรียบทางเศรษฐกิจของการให้ฟรีวีซ่าว่าจะมีการพิจารณาให้รอบคอบว่าประเทศใดผู้มาเยือนจะได้รับผลประโยชน์มากที่สุดโดยปัจจุบันสปป.ลาวยกเว้นวีซ่าให้แก่บุคคลสัญชาติทั้งหมดจำนวน36ประเทศโดยลักษณะการยกเว้นนี้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ถือหนังสือเดินทางเป็นหนังสือเดินทางทางการทูตหนังสือเดินทางราชการหรือหนังสือเดินทางธรรมดาโดยล่าสุดค่ะทางลาวก็ได้มีการเปิดโครงการลาดสวงพลาซ่าบ้านจอมมณีเมืองชัยเชษฐานครหลวงเวียงจันทร์ที่ได้มีการเปิดให้บริการโรงแรมลาดสวงวันดาวิสตาโดยที่ผ่านมามีนายสอนใส่ศรีพันดรนายกรัฐมนตรีลาวเป็นประธานโดยเป็นตึกที่มีความสูงมากที่สุดในประเทศลาวตอนนี้สูง36ชั้นรวมชั้นใต้ดิน2ชั้นความสูงรวม138เมตรซึ่งเป็นอาคารที่น่าภาคภูมิใจในสปป.ลาวเพราะเป็นอาคารที่สูงที่สุดในขณะนี้โดยโรงแรมลาดสวงวันด้าวิสตามีห้องพักรวม272ห้องมีห้องดีลักซ์141ห้องห้อง Executive Deluxe 85ห้องห้องสวีท37ห้องห้อง Ambassador 4ห้องและห้อง President 2ห้องมีห้องประชุมสัมมนาพื้นที่กว่า 2,800 ตารางเมตรพร้อมกับจอ LED ขนาดใหญ่ห้องจัดเลี้ยงมีพื้นที่กว่า 800 ตารางเมตรซึ่งคาดว่าสามารถรองรับแขกร่วมงานได้มากกว่า 1,000 คนมีห้องอาหาร4แห่งคือห้องคาเฟ่วิสตาภัตตาคารอาหารจีนเฉินภัตตาคารอาหารจีนเลเจนด์และสกายบาร์
โดยโครงการลาดสวงพลาซ่าเป็นการร่วมธุรกิจระหว่างกระทรวงป้องกันประเทศแห่งสปป.ลาวกับบริษัทฉงชิ่งฟังเตอร์พัฒนาอสังหาริมทรัพย์จากสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีพื้นที่ 188,000 ตารางเมตรอยู่ห่างจากประตูไซ 4.2 กิโลเมตรห่างจากสนามบินนานาชาติวัดไต่ 6 กิโลเมตรโดยจะมีโรงแรมระดับ 5 ดาวความสูง 34 ชั้นมีอาคารสำนักงานสูง 20 ชั้นมีเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ความสูง 20 ชั้นศูนย์การค้าครบวงจร 5 ชั้นมีศูนย์บำบัดและฟื้นฟูสุขภาพรวมถึงศูนย์บันเทิงศูนย์กีฬาร้านอาหารนานาชาติและยังมีสิ่งให้บริการอื่นๆอีกมากมายซึ่งมีการเริ่มลงนามสัญญาในช่วงปลายปี 2556ก่อนจะทำการก่อสร้างและตกแต่งภายนอกอาคารแต่ว่าหลังจากเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 และปัญหาสภาพคล่องจึงได้มีการร่วมกันแก้ไขปัญหาก่อนจะกลับมาทำการก่อสร้างอีกครั้งในปี 2564 ซึ่งแล้วเสร็จในช่วงต้นปี 2567 จึงได้มีการเปิดใช้อาคารบางส่วนจนกระทั่งเปิดให้บริการโรงแรมอย่างเป็นทางการโดยจะมีการให้บริการผู้เข้าร่วมประชุมและกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประชุมกลาโหมอาเซียนและอาเซียนพลัสซึ่งลาวจะเป็นเจ้าภาพการจัดงานภายในปลายปีนี้โดยมีคนลาวหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะบอกว่าถ้าเกิดจะเพิ่มนักท่องเที่ยวในสปป.ลาวเนี่ยต้องยกเว้นวีซ่าสำหรับทุกๆคนแล้วก็ต้องไม่คิดค่าธรรมเนียมรวมถึงมีการเพิ่มเที่ยวบินระหว่างประเทศไปยังปากเซแล้วก็สวรรณเขตบางคอมเมนต์คนลาวก็บอกว่าตอนนี้คนจีนไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าถ้าหากต้องการจะเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศตัวเองเป็นเจ้าของโดยมีผู้มาตอบนะคะว่าถูกต้องเลยนี่แหละเป็นเรื่องที่อิสระสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนแต่ว่าส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือออสเตรเลียก็ต้องทำวีซ่านะบางคอมเมนต์ค่ะคนลาวก็บอกว่านี่เป็นมาตรการที่ดีในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวโดยที่ไม่ต้องเพิ่มกำไรก็ได้เพราะว่าไฮซีซั่นที่ผ่านมาหลวงพระบางเต็มไปด้วยรถแวนที่จอดนั้นเต็มไม่มีเหลือเป้าหมายที่นี่คืออะไรกันแน่ตกลงจะลงทุนกับโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าลงทุนในการเพิ่มนักท่องเที่ยวเพราะว่าตอนนี้เท่าที่เห็นมีนักท่องเที่ยวคนจีนแห่มาเที่ยวในลาวจอดรถจนแออัดไปหมดแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ลาวจะได้รับทุกคนกระตือรือร้นเกี่ยวกับตัวเลขแต่ว่าไม่รู้เลยว่าโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเป็นยังไงถนนในสปป.ลาวก็เป็นหลุมเป็นบ่อและตอนนี้ที่สำคัญวิวแม่น้ำโขงก็ดูไม่ได้อีกต่อไปมีแต่สถานที่ก่อสร้างทั้งนั้นเรื่องฟรีวีซ่าถ้าเกิดให้มาใครเขาจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วจะไปเที่ยวยังไงในเมื่อสถานที่ท่องเที่ยวก็มีแต่แบบเดิมๆไม่ได้มีอะไรสวยงามมากนักที่สำคัญเส้นทางการเดินทางคมนาคมก็ไม่ได้เอื้ออำนวยให้กับนักท่องเที่ยวเลยคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าทำไมไม่เห็นจะเสนอฟรีวีซ่าให้ประเทศอื่นบ้างเลยรู้สึกจะเจาะจงแต่ประเทศจีนนะโอ้ลืมไปว่าตอนเนี้ยเงินในกระเป๋าของรัฐบาลลาวมีแต่เงินลงทุนจากจีนทั้งนั้นคนลาวบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าจริงๆเนี่ยรัฐลาวจะต้องให้จีนฟรีวีซ่าให้กับคนลาวด้วยในฐานะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคนจีนมาลาวได้คนลาวก็ต้องไปจีนได้เหมือนกัน